ผมเคยบอกอาจารย์ไหมครับว่าผมเคยมาบ้านอาจารย์เมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีแล้วครับแล้วตอนนั้นผมมาถ่ายละครครับอาจารย์โอเคครับซึ่งจริงๆหลายๆคนที่ได้เห็นบ้านหลังเนี้ยก็น่าจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตามากๆว่าแบบพอไปโผล่ในทั้งละครทั้งหนังมิวสิกวิดีโออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยว่าบ้านหลังนี้เองก็ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักศึกษาที่เรียนด้านสถาปัตย์เนี่ยครับมีโอกาสได้มาดูงานหลายมหาวิทยาลัยเลยนะครับใช่ครับก็วันนี้ดีใจมากๆครับอาจารย์ที่ได้มาถ่ายทำบ้านหลังนี้ครับขอบคุณที่สละเวลามาครับผมต้องขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณแก๊ปที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยตรงนี้ครับอาจารย์ได้ครับแนะนำทุกคนก่อนว่าอาจารย์ที่ผมคุยอยู่ด้วยก็คือเป็นอาจารย์ยงนะครับอาจารย์พิรัตน์ซึ่งก็เป็นอดีตหัวหน้าภาคคณะสถาปัตยกรรมที่จุฬานะครับแต่ตอนนี้อาจารย์เองก็ยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ครับทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยถ้าตอนที่ผมมาถ่ายละครประมาณสัก10 ปีแต่ว่าจริงๆอายุจริงๆของเขานี่กี่ปีแล้วก็20 ปีพอดี20 ปีพอดีเลยนะครับเสร็จปีน่าจะ2002อันนี้2023ใช่ไหมก็20พอดีครับแล้วถ้าให้อาจารย์ย้อนกลับไปถึงวันแรกที่อาจารย์มาที่เนี่ยครับทำไมถึงถูกใจพื้นที่นี้ไซส์นี้ก็อาจารย์อยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็กๆอยู่บางมดอยู่ประชาอุทิศนะฮะแล้วโซนพวกทุ่งครุสวนส้มบางมดแถวเนี้ยเราก็ฝึกขับรถตอนเด็กๆเมื่อก่อนก็ไม่เจริญขนาดนี้หรอกก็เราก็ขับนะครับก็มาเจอที่เนี้ยมันเข้าสุดซอยวันนั้นที่ข้ามสะพานมาปั๊บเนี่ยทั้งหมดเป็นสวนหมาก8 ไร่เนี่ยนะฮะมันร่มเย็นแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็คล้ายๆเขาคงชวนให้เรามาอยู่ที่นี่นะเห็นปุ๊บเราชอบเลยเป็นร่องสวนเลยครับร่องสวนเลยใช่ไหมร่องเลยเป็นร่องแล้วเราก็ต้องถมทำลายธรรมชาตินิดหน่อยนะครับแต่ก็เราก็พยายามเอาธรรมชาติกลับมาแต่อย่างต้นนี้อาจารย์น่าจะเก็บไว้ยืนยาวเลยใช่ไหมต้นนี้ไม่ฮะต้นนี้ปลูกพร้อมบ้านปลูกหลังบ้านด้วยบ้านเสร็จแล้วก็เอามาปลูกต้นนี้ตอนมาเนี่ยขึ้นปิกอัพมาคันเดียวเองเล็กนิดเดียวเองทุกต้นนี่ปลูกใหม่หมดครับไม่มีต้นไม้เดิมเลยก็คือผ่านเวลาเติบโตมาพร้อมกับบ้านก็เติบโตมาพร้อมกับบ้านใช่ทีนี้ผมมีโอกาสได้ไปฟังบทสัมภาษณ์ของอาจารย์นะครับแล้วก็เห็นว่าอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของความเป็น tropical architecture ครับอยากจะถามอาจารย์ว่าจริงๆมันมีความสำคัญยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมในเขตร้อนชื้นเรื่องของกาลเทศะ space and time อะไรอย่างเงี้ยครับทำไมเราถึงต้องปลูกบ้านหรือสร้างบ้านโดยคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ครับเวลาคนมาคุยกับอาจารย์ก็จะเชื่อมโยงไปกับความเป็น tropical นะซึ่งอาจารย์ว่ามันก็ถูกต้องเลยเพราะว่าทุกคนมองด้วยตาที่เราเห็นเนี่ยเราก็อาจจะเห็นสปิริตบางอย่างที่มันสะท้อนถึงความเป็นเราอย่างเช่นบ้านเราฝนตกแดดออกเยอะแล้วก็เราก็คุ้นเคยกับหลังคาใช่ไหมฮะเราก็ชอบความโปร่งเพราะเราเป็นเมืองร้อนเราก็อยากอยู่ใต้ต้นไม้มีลมผ่านเย็นๆอาจารย์ว่าก็เป็นหลักที่สถาปนิกทุกคนหรือไม่ต้องเป็นสถาปนิกก็คงยึดมั้งนะพวกเราทุกคนอยากอยู่ในภูมิอากาศที่ร่มรื่นของเราเนี่ยอย่างมีความสุขผสานไปกับธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นพอสถาปัตยกรรมที่คนสร้างขึ้นแล้วมันอยู่โอบล้อมแล้วก็เชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ประณีตเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกหรือเซนส์ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สะท้อนกับภูมิอากาศมันก็เลยกลับไปกลับมาแล้วก็กลายเป็นความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมผ่าน architecture ครับและอย่างการที่อาจารย์ตั้งชื่อบ้านว่าบ้านตะวันออกเนี่ยครับก็คือเป็นเหตุผลที่เชื่อมโยงกันกับเรื่องนี้ด้วยมีส่วนครับมีส่วนมากเลยตั้งชื่อบ้านตะวันออกก็มีหลายความหมายในตัวเองนะอาจารย์ก็เป็นคนช่างฝัน
เราก็คิดว่าอะไรที่มันสะท้อนได้หลายๆอย่างในความคิดของมนุษย์นะอย่างเราก็แน่นอนพวกเราเป็นชาวตะวันออกใช่ไหมเราเป็นอีสเทิร์นเราก็อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่คิดนะแล้วก็มีความคิดอีกเช่นไอ้ทิศตะวันออกมันเป็นทิศที่มีความหมายของการเกิดมันเกิดทุกวันหมายความว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมันก็เท่ากับเราว่าจะมีพลังเริ่มต้นทุกวันอะไรอย่างเนี้ยนะก็มีหลายๆความหมายครับทีนี้ถ้าพูดถึง tropical architecture ในแบบตามหลักการโดยทั่วไปแล้วมันมีองค์ประกอบอะไรที่มันจะบ่งบอกได้บ้างครับอาจารย์ว่ามันเป็น tropical architecture ครับอันนี้จริงๆต้องถามทุกคนด้วยนะแล้วก็แต่ถ้ามุมอาจารย์คิดว่าก็คือถ้าคนเข้ามาแล้วทุกคนรู้สึกเย็นใจอยู่แล้วร่มเย็นนะอาจารย์ว่าที่นั่นก็เป็น tropical architecture ได้ทั้งหมดเลยไม่ได้ว่าจำเป็นต้องเป็นรูปอะไรนะฮะการแดดการฝนมันก็กันได้ด้วยหลายลักษณะใช่ไหมหลังคาเรียบก็ได้หลังคาเอียงก็ได้มันได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่ามันเป็น reflection ของคนที่ไปสัมผัสสมมติว่าถ้าแก๊ปมาสัมผัสบ้านนี้หรือใครไปใครมารู้สึกว่ามัน tropical โดยที่เขาพูดเองอาจารย์ว่าตรงนั้นน่าจะเป็น index หรือดัชนีบ่งชี้นะแล้วพอมาเป็นบ้านของอาจารย์หลังนี้ทำไมอาจารย์ถึงเลือกวางตัวอาคารให้เป็นตัว L แบบนี้ครับแล้วก็มีพื้นที่ขอดหรือพื้นที่สวนมุมนี้ไว้ครับก็ตอนที่มาดูไซต์นะฮะอย่างเช่นที่ตอนที่บอกก็คือมันเป็นร่องสวนก็เดินเช็คตรงนู้นตรงนี้ว่าตรงไหนลมมันดีตรงไหนอะไรต่างๆเพราะในที่หนึ่งแม้โอเคเรารู้ทิศแล้วเนี่ยมันก็ยังมีคล้ายๆเฉพาะที่ใช่ไหมฮะลมมันอาจจะมีหวนมีอะไรบ้างนะเราก็เช็คแล้วก็พบว่ามุมนู้นอ่ะเป็นมุมที่ลมดีหมดดีมากเลยยืนมากี่ครั้งก็จะลมดีเพราะนั้นเราก็เลยคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นใจบ้านคือหมายความเป็นตัวหลักของบ้านเป็นตัวที่เชื่อมแล้วก็เป็นใต้ถุนตรงนั้นนะตรงนั้นอารมณ์ดีมากๆเลยแล้วก็ตอนวางนะเวลาวางก็สถาปนิกเราก็จะวางเพื่อให้เกิดคอร์ดนะเพราะคือไอ้คอร์ดยาร์ดนี่มันสะท้อนหลายอย่างเช่นสะท้อนธรรมชาตินะเรามีอาคารล้อมธรรมชาติเราก็เหมือนอยู่กับธรรมชาติตลอดเวลาเราก็มองธรรมชาตินะแล้วลมก็ผ่านเข้ามาและรวมถึงก็เป็นเรื่องของ space ด้วยใช่ไหมฮะเราพอเราวางบ้านที่ลักษณะเป็นตัว L หรือเป็นตัว C หรือเป็นตัว O เนี่ยมันก็จะเกิด space ที่มี privacy เกิดขึ้นซึ่งความเป็นส่วนตัวหรือความปลอดภัยพวกนี้มันก็เป็นความต้องการแรกๆของคนที่จะสร้างที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับก็เลยวางอย่างนั้นแล้วก็ถอยตัวบ้านให้ชิดที่ดินมากหน่อยนะแต่ก็ไม่ถึงกับชิดสนิทนะมากองข้างหลังแล้วก็มีพื้นที่ที่จะเป็นเซอร์วิสนะฮะโอบอีกทีหนึ่งซ่อนอยู่ข้างหลังแล้วก็มีตัวบ้านแล้วก็มีธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นซีเควนซ์ตรงนี้มันก็สำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราอยู่ในที่ดินนั้นอย่างอบอุ่นอย่างปลอดภัยอย่างสบายแล้วก็เป็นมิตรกับธรรมชาติจริงๆตัวบ้านก็คือจะมีอย่างส่วนด้านหน้าจะเป็นบ้าน1ชั้นใช่ไหมครับนั่งพักผ่อนห้องนั่งเล่นแล้วก็ส่วนด้านหลังที่เป็นอีกแกนนึงจะเป็น2ชั้นใช่ด้านหลังนั้นเป็นทิศตะวันตกนะครับอันนี้เรามาตอนเช้าแดดก็มาทางนี้นะฮะอันนี้ถ้าตอนบ่ายอ้อมไปนิดเดียวไอ้หลัง2ชั้นเนี่ยมันก็จะช่วยบังให้สวนเนี่ยร่มเร็วนะร่มเร็วแล้วก็พอมันมีใต้ถุนตรงนั้นอ่ะเป็นช่องอ่ะมันก็จะลมมันก็จะผ่านทะลุมาทั้งหน้าร้อนและหน้าหนาวหน้าร้อนมาข้างหลังหน้าหนาวมาข้างหน้าเนี่ยนะ2ชั้นข้างหลังก็จะเป็นส่วน private เป็นห้องนอนห้องทำงานห้องแต่งตัวนะฮะและส่วนนี้ก็เวลาแขกไปใครมาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงโซนศาลาชั้นเดียวข้างหน้าเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูสวนหน่อยได้ไหมครับได้ครับอยากรู้ว่าอาจารย์มีวิธีการเลือกต้นไม้ยังไงบ้างครับก็อาจารย์ก็เลือกต้นไม้ในบ้านเราเป็นหลักเลยนะฮะต้นไม้ใบไม้ในป่าร้อนฝนร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์คิดว่าถ้าเราเลือกไม้ประเภทนี้มันก็ดูแลรักษาไม่ยากเขาก็ชินกับอากาศหลักการเบื้องต้นของการเลือกจะเป็นอย่างนั้นมีจังมีเฮลิโคเนียมีเดลีมีซิก้ามีอะไรต่างๆก็จะเป็นไม้ใบใน tropical ซะเยอะ
ครับหรืออย่างเรื่องของมุมมองการช่วยบังสายตาจากเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ครับก็มีฮะอาจจะเพราะเป็นสถาปนิกเราก็วางต้นไม้โดยคำนึงถึง space ครับใช่ไหมเราจะเห็นว่าวางไปที่ขอบหน่อยนะเพื่อให้ space ตรงกลางมันโปร่งสบายแล้วก็อาจจะมีต้นประธานไว้สักต้นหนึ่ง2 ต้นใช่ไหมครับเพื่อให้มันแผ่กิ่งก้านให้ space ทั้งหมดเนี่ยมันร่มเย็นก็คำนึงถึง space เป็นหลักด้วยทีนี้จุดตรงนี้ที่ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าชอบก็คือมันจะเป็นเหมือนอุโมงค์ของต้นไผ่ใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็รวมถึงอาจารย์มีการเลือกใช้บริเวณด้านหน้าทางเข้าด้วยพอขับรถเข้ามาครับก็อาจารย์เป็นคนชอบไผ่นะแล้วก็ชอบเหมือนที่แก๊ปว่าเนี่ยคือตอนผมไปยิ่งโตมันยิ่งโค้งลงชาวตะวันออกเราก็ชอบไผ่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความประทับใจที่เรามาปลูกแล้วผลที่ออกมาก็ดีอย่างที่แก๊ปเห็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันอาจารย์ได้เลยครับเชิญครับตอนนี้ก็เข้ามาภายในบ้านอาจารย์ที่เป็นพื้นที่ส่วนแรกนะครับแต่เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าถึงบริเวณด้านหน้าตรงนี้หนึ่งครับเมื่อกี้ตอนที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนระดับนะครับแล้วก็อาจารย์ทำเป็นเหมือนเป็น partition เป็นฉากกั้นตรงนี้ทำไมอาจารย์ถึงต้องมีการดีไซน์ลักษณะนี้ครับตรงนี้จริงๆเป็นทางเข้าหลักใช่ไหมของตัวบ้านวัฒนธรรมการอยู่อาศัยเนี่ยมันจะต้องปลอดภัยแล้วก็เป็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงแผงอันเนี้ยเบื้องต้นก็ช่วยความเป็นส่วนตัวด้วยล่ะนะครับแต่จริงมันมีหลักการนิดนึงก็คือวัฒนธรรมการเข้าบ้านของคนเนี่ยมันควรจะมีเรียกว่าจังหวะจากโคนนะมีลำดับนะอันนี้ก็เหมือนเป็นขอดย้ายเล็กๆนะก่อนที่จะขึ้นบ้านมันมีวัฒนธรรมบางอย่างเหมือนที่แก๊ปได้ชี้อย่างเช่นการยกใต้ถุนมีหลังคาไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นการสะสมความรู้ของคนในเชิงการอยู่อาศัยจนกระทั่งเป็นประโยชน์ใช่ไหมมีความดีแล้วมันก็ยังเป็นสัญลักษณ์ด้วยเพราะฉะนั้นพอมันกลายจากความดีไปเป็นสัญลักษณ์มันก็เริ่มจะกลายไปเป็นความงามที่คนคุ้นเคยกันวันนั้นหลายร้อยปีเห็นอย่างนี้มันก็ทั้งดีแล้วก็ทั้งงามมันก็มีความเป็นไทยด้วยซึ่งไทยกับท็อปปิเคิลเนี่ยถ้าในเชิงสถาปัตยกรรมมันก็ถามว่าแยกได้ไหมแยกได้นะแต่มันก็มีบางส่วนที่สัมผัสกันอย่างแน่นแฟ้นเพราะนั้นเมื่อเป็น tropical มันก็มีความเป็นไทยซ่อนอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันลักษณะขอดย้ายที่ตั้งแต่วางบ้านล้อมสนามหญ้าใช่ไหมฮะมาจนถึงทางเข้าอันเนี้ยนะก็หลักการเดียวกันไอ้ขอดย้ายเนี่ยอยู่ไปนานๆมีความปลอดภัยมีความเป็นส่วนตัวแล้วมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่อาศัยการเดินเข้าแล้วมันก็มีความงามซ่อนอยู่ในนั้นด้วยทำให้จิตใจมนุษย์ตอนที่จากภายนอกเนี่ยก่อนจะเข้ามาสู่ภายในมันก็มีจังหวะมีลำดับที่ประณีตขึ้นเพราะฉะนั้นใจคนก็ผ่อนคลายขึ้นเห็นไหมตอนกว่าจะขึ้นมาจากข้างนอกอาจจะวุ่นวายยุ่งเหยิงพอมานั่งตรงนี้เงียบสักนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ภายนอกสงบสักนิดถอดรองเท้าแล้วก็เดินเปลี่ยนลำดับยกบ้านขึ้นมานิดตามที่เป็น tropical ที่เราคุยใช่ไหมฮะการเดินบันไดเนี่ยมันทำสมาธินิดหนึ่งนะมัน adjust ใจคนให้นิ่งขึ้นนิดเพราะเราต้องตั้งใจขึ้นพอขึ้นมาก็หวังว่าจะสงบขึ้นก็เล่าไปซะยาวแต่ผมว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่ได้มองพื้นที่ลักษณะนี้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือส่งผลอะไรกับจิตใจเราสมมุติถ้าลองคิดว่าไม่มี partition นี้กั้นแล้วมาถึงจอดรถปุ๊บเดินขึ้นมาตรงๆเลยเหมือนมันก็มีความช็อตคัทแต่มันก็ทุกอย่างมันก็ไวและมันสั้นมากนะครับมันก็อาจจะกระชึกกระชากหน่อยใช่ถูกใช่ครับซึ่งถ้ามองว่าพื้นที่เหล่านี้อาจจะดูเป็นพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ที่บางคนอาจจะแบบมันเป็นพื้นที่เปล่าประโยชน์หรือเปล่าแต่จริงๆมันจะเรียกว่าเป็น transition ที่ส่งผลกับจิตใจเราใช่ไหมครับใช่ครับเข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับจะเห็นว่าประตูทางเข้า
บ้านเนี่ยอาจารย์จะเลือกเป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นบานคู่ด้วยแล้วพอเข้ามาปุ๊บจะเห็นว่าโหสเปซที่คือแบบว่าฝ้าเพดานสูงมากเลยครับอาจารย์อย่างการออกแบบพื้นที่ส่วนแรกเนี่ยอาจารย์มีแนวคิดยังไงครับแล้วก็ถ้าจะให้เล่าถึงสิ่งต่างๆหรือว่าการรับรู้ในเชิงสเปซเนี่ยครับครับก็จริงๆเรือนนี้เป็นเรียกเป็นเรือนก็ได้นะครับเพราะมันแยกออกมาก็เป็นเรือนที่ใช้มากที่สุดเลยล่ะนะครับทานข้าวนั่งพักผ่อนหรืออะไรต่างๆนะฮะใช้เยอะถ้าเราใช้เยอะเราก็อยากให้มันอยู่สบายหน่อยนะครับดังนั้นไอ้การที่เรายกหลังคาหรือยกเพดานให้มันมีความสูงโปร่งหน่อยเนี่ยมันก็ช่วยได้ไม่ร้อนอบอ้าวมีอากาศระบายที่ดีนะครับห้องนี้ก็มีแอร์แต่เราไม่เคยเปิดเลยก็พิสูจน์ประมาณมาพอสมควรกับตัวอาจารย์เองถือเป็นวิจัยเล็กๆแล้วกันว่ามันก็อยู่ได้นะฮะโอเคก็บางทีโอเคมันอาจจะมีช่วงที่มันร้อนจริงๆช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองอย่างช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้ช่วงที่ร้อนที่สุดละของบ้านนะครับของวันเราก็อาจจะเข้าไปอยู่ในห้องเล็กนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปลมผ่านลักษณะอย่างเนี้ยก็อยู่ได้ทุกวัน365วันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็มองเห็นสวนที่เรานั่งเมื่อสักครู่ก็อาจจะได้ความรู้จากอดีตส่วนก็คือบ้านเราไม่ต้องการผนังมากเพราะเราต้องการให้ลมมันผ่านใช่ไหมก็คือเราก็ทำศาลาขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนศาลาใช่ไหมจะเห็นช่องเจาะช่องเปิดแม้แต่ประตูทางเข้าที่ว่าใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะใหญ่เพื่อให้มันดูโออาอะไรแต่ว่าพอมันใหญ่เวลามันเปิดมันก็โล่งนะครับมันก็โปร่งกลายไปเป็นศาลาครับอย่างวิธีการในการออกแบบแล้วถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าพอเราไม่มีส่วนของผนังมันจะมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวต้องกังวลไหมครับก็มีส่วนครับบังเอิญตรงนี้อาจจะเป็นบ้านที่มีที่ดินนิดหน่อยก็พอช่วยได้การเซตอาคารที่อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเซตมาใกล้รั้วฝั่งหนึ่งมันก็พอมีพื้นที่ในส่วน private นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในเมืองอาจจะโอกาสนั้นมันก็เปลี่ยนไปนะอาจารย์ก็คิดว่ามันก็ยังพอทำได้อย่างเช่นถ้าเราทำเป็นคอร์ดยาร์ดอย่างเงี้ยนะมันก็โปร่งแล้วก็ดูในตัวเองคือมอง inward กลับเข้ามาแทนที่เราจะมองออกใช่ไหมฮะเราก็ทำความโปร่งทั้งหมดให้ล้อมคอร์ดเหมือนบ้านจีนโบราณหรือแม้แต่บ้านไทยก็ทำนะคือว่าเราขึ้นเรือนปั๊บไอ้ทุกเรือนก็มองเข้าในลานของตัวเองอาจารย์ว่าด้วย principle หรือว่าหลักของมันเนี่ยเหมือนกันทำได้เพียงแต่สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมมันก็จะทำให้วิธีการแต่ละที่มันต้องปรับครับทีนี้อย่างพื้นที่ส่วนแรกของบ้านทั่วๆไปครับก็อาจจะเป็นรับแขกนั่งเล่นนะครับหรือรับประทานอาหารเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีลักษณะของ Open Plan ที่เขาแบบเชื่อมต่อกันเลยแต่อย่างบ้านของอาจารย์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุยหลังไมค์ผมยังถามอาจารย์เลยว่าปกติแล้วอาจารย์ก็จะวางเฟอร์นิเจอร์ชิดอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็มีเพียงแค่โต๊ะรับประทานอาหารนะครับที่มันขวางแนวกั้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็จะมีความสงสัยว่าลักษณะตอนนี้มันเหมือนเป็นลักษณะของทางเดินเป็น circulation เป็น ครับ space โล่งๆเลยครับก็เลยอยากรู้วิธีการคิดในเรื่องของการจัดเฟอร์นิเจอร์เพื่อให้เกิดการใช้งานฟังก์ชันของอาจารย์เป็นยังไงวิธีการวางเฟอร์นิเจอร์ก็คล้ายๆวางต้นไม้นะก็คือเราเน้นที่ space ก่อนแล้วจริงๆมันก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยเราก็ทานข้าวใช่ไหมฮะแล้วรับแขกเราก็รับตรงนั้นทั้งหมดรับที่เดียวหมดนะครับเพราะเราเวลาแขกมาส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนจะไปบ้านใครก็ค่อนข้างสนิทสนมประมาณหนึ่งนะฮะเพราะนั้นเราก็ชวนนั่งตรงที่โต๊ะทานอาหารเลยนะครับแล้วด้านนี้ก็เป็น pantry เพราะนั้นวิธีการวางเฟอร์นิเจอร์เกิดจากทั้งบ้านนะแต่ถ้าเราไปเดินการจะไปที่ตัว space เพราะว่า space มันมีความสำคัญนะในเชิงการรับรู้นะถ้าเข้ามาแล้วมันแน่นๆมันก็อาจจะไม่สะท้อนความเป็น tropical ในมุมมองอาจารย์นะฮะอาจารย์คิดว่า space มาอันดับหนึ่งแล้วการใช้งานกับ space ก็อยู่ร่วมกันได้คือผมเองก็รู้สึกว่าเป็นวิธีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่มันดูแปลกดีแต่รู้สึกว่ามันดูโล่งและโปร่งหมดเลยครับคืออย่างพอเดินเข้ามาเนี่ยมุมมองสายตาเรามันก็จะพุ่งเข้าไปข้างหลังเลยครับอาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปสมมติว่าถ้าเป็นบ้านทั่วไปครับ
รืออย่างแม้แต่ในละครนี้ก็ตามตอนที่ผมมาผมก็จำได้ว่าเขาจะไม่ได้จัดเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะฮะอาจจะเป็นเอาโต๊ะกินข้าววางอีกแนวนึงหรือถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะต้องมีได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นโซฟาใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็มีโต๊ะกลางแล้วตรงนี้เป็นทีวีแทนแต่ของอาจารย์ทำไมถึงไปมีแนวคิดในการที่แบบเปลี่ยนวิธีการจัดแบบนี้ครับก็อย่างที่บอกสักครู่นะอาจารย์คิดว่า space มันเป็นสำคัญนะส่วนไอตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ถือเป็นอ็อบเจกต์เนี่ยนะมันก็อยู่ในที่ที่เคารพ space ก่อนนะแต่ก็ใช้งานได้นะหมายความว่าก็ practical มันต้องดีไปทั้งสองอย่างนะครับจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยตอนแรกก็คือว่าแล้วอาจารย์มีแบบทีวีไหมหรืออะไรไหมหรือทำไมโต๊ะรับประทานอาหารถึงต้องไปวางอีกแกนหนึ่งนี่นะครับที่วางนี้เพราะว่าอาจารย์เป็นใช้เป็นโปรเจคเตอร์นี่นะเพราะฉะนั้นเรานั่งตรงนู้นเราก็มองโปรเจคเตอร์ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมชอบคือการเชื่อมโยงออกไปสู่พื้นที่ outdoor หรือธรรมชาติครับจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยนอกจากมีประตูบานเลื่อนแล้วอาจารย์ยังมีการทำลักษณะเหมือนเป็นอะไรนะครับเหมือนเป็นระเบียงอย่างนี้ไหมครับเป็นระเบียงเล็กๆที่ยื่นออกไปนะครับในทุกๆช่วงเสาคล้ายๆส่วนของพาลัยของเรือนไทยอะไรเงี้ยนะฮะเป็นส่วน transition ก็ตั้งใจให้เชื่อมไปสู่สวนธรรมชาติภายนอกครับซึ่งก็สามารถไปนั่งพักผ่อนอะไรอย่างนี้ได้ครับระดับตรงนั้นเนี่ยอาจารย์เซตไว้เผื่อนั่งพอดีนะเดี๋ยวถ้าแก๊ปมีโอกาสจะลองนั่งดูก็ประมาณสัก37 เซนอะไรประมาณนั้นก็นั่งได้เดินก็พอได้ไม่ยากไปก็เหมือนนั่งหย่อนเท้าที่บ้านไทยมันมีสัญลักษณ์อย่างนั้นอยู่ครับแล้วก็ให้อาจารย์พูดถึงฝั่งด้านข้างนะครับที่อาจารย์บอกว่าจะเป็นพื้นที่เซอร์วิสใช่ไหมครับอันนี้เราจะพอเห็นจากส่วนพันทรีไปครับตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นพันทรีซึ่งก็เซิร์ฟสเปซตรงนี้นะก็จัดไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะแล้วก็เปิดหน้าต่างให้มันระบายซึ่งด้านหลังที่บอกว่าเป็นส่วนเซอร์วิสก็คือเป็นพื้นที่ของเมดก็เป็นส่วนของแม่บ้านส่วนทำงานครัวไฟห้องนอนงานระบบทั้งแท้งน้ำปั๊มน้ำอะไรทั้งหมดครับจากพื้นที่ส่วนนี้ครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาเดินมาดูส่วนที่ลึกเข้าไปต่อนะครับอาจารย์ได้ครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นประตูบานเลื่อนที่เปิดออกได้นะครับเพื่อการแยกพื้นที่อยู่แต่ว่าส่วนตรงนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็น outdoor แล้วครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังตรงนี้อาจารย์ดีไซน์ให้เป็นฟังก์ชันอะไรแล้วก็ทำไมถึงจาก indoor ถึงต้องมีพื้นที่ outdoor ที่แบบมาขั้นกลางครับก็ตรงนี้อย่างที่เราคุยกันที่สนามนะฮะว่าตอนมาดูไซต์เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นตรงที่ลมแรงที่สุดละที่เรียกว่าใจบ้านนะฮะก็ตั้งใจคิดว่าเมื่อมันลมมันเย็นสุดเราก็ควรจะมีพื้นที่ที่เราไปนั่งพักผ่อนได้ทุกวันใช่ไหมครับก็เลยจัดไว้ตรงนั้นย้อนกลับมานิดนึงจากเรือนหลังนี้ไปถึงเรือนหลังนู้นเนี่ยมันมีพื้นที่นอกบ้านอยู่หน่อยนะฮะซึ่งเราอยากเอาธรรมชาติเข้ามาเห็นท้องฟ้าบ้างนะฮะแล้วการแยกออกอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้เกิดการระบายอากาศด้วยใช่ไหมฮะระบายอากาศที่ดีลมผ่านนะฮะไอเดียมันก็คือคอร์ดอีกอันหนึ่งนะฮะที่เป็น transition นะระหว่างเรือนแรกกับเรือนด้านหลังที่เป็น private แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เองก็จะมีการเปลี่ยนระดับเหมือนบ้านอาจารย์ผมก็ชอบที่มีเรื่องของการเปลี่ยนระดับแบบในหลายๆส่วนเลยนะครับการเปลี่ยนระดับเนี่ยมันมีผลมาจากความคิด 2-3 อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือในเชิงการระบายอากาศด้วยนะฮะนั่นเชิงที่เรียบง่ายที่สุดต้นแต่จริงๆแล้วบ้านหลังเนี่ยถ้าจะเล่าไปในเชิงสถาปัตยกรรมนิดหน่อยเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องวิธีคิดของการสร้างที่ร่วมสมัยนะจะเห็นว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วสร้างด้วยเหล็กจะเห็นเหล็กเป็นโครงสร้างหลักเลยแล้วก็ปูนกับเหล็กแล้วก็กระจก3วัสดุนี้มันก็เป็นภาพสะท้อนของความการก่อสร้างที่ร่วมสมัยใหม่ไม่ใช่บ้านไทยที่สร้างด้วยไม้อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นไอ้ลำดับตรงเนี้ยเนื่องจากเราใช้เหล็กทั้งหมดเนี่ยนะแล้วการต่อประสานเชื่อมของเหล็กเนี่ยมันมีกระบวนการแล้วมันก็มีศิลปะที่เป็นชั้นๆนะฮะเพราะฉะนั้นใต้ถุนหรือพื้นแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะถูกซ้อนพื้นสำเร็จเนี่ยวางลงไปบนโครงเหล็กนั้นมันจะมีระดับของมันที่เราต้องเช็คนะพอมันมีอย่างนั้นปั๊บเนี่ยมันเท่ากันไม่ได้เพราะว่าด้วยโครงเหล็กแต่ละส่วนเราก็มีความจำเป็นต้องใช้โครงหลัก
โครงรอง ครับ มันมีศิลปะของการเชื่อมต่อของการก่อสร้างซ่อนอยู่ทั้งหมดเนี่ย ครับ มันก็เป็นผลลัพธ์หนึ่งที่ทำให้เรามีระดับนะและนอกจากนั้นมันก็ยังมี meaning ของมันด้วยใช่ไหมว่าเราอยู่ในบ้านนะแล้วเรากำลังจะอยู่นอกบ้านนะแล้วก็กลับไปอยู่ในบ้านนะเพราะฉะนั้นไอ้ระดับเนี่ยเหมือนยกเรือนอ่ะคนไทยเราชินมาแต่โบราณเพราะบ้านเราฝนเยอะเราก็เปลี่ยนเพื่อไม่ให้น้ำฝนอ่ะมันเข้าบ้านหลักแล้วมันก็ทำซ้ำจนเป็นวัฒนธรรมของเราเพราะฉะนั้นเวลาคนมาเดินเราก็จะรู้สึกเป็นปกติเพราะเราชอบมันอย่างปกติเพราะมันใช่มันเป็นตัวเรานะเพราะฉะนั้นมันมีmeaning ของมันด้วยเพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าใน elements หนึ่งเนี่ยที่สถาปนิกเลือกใช้นอกเหนือจากความดีการใช้งานของมันเนี่ยมันสะท้อนไปถึงสัญลักษณ์บางอย่างซึ่งมันเป็นความงามที่อยู่ในใจของมนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะใน tropical ก็มีแบบหนึ่งนะหรืออาจจะไม่เหมือนในเมืองหนาวนะอย่างทุกวันนี้บางทีเวลาจะทำพื้นที่ indoor กับ outdoor บางคนก็จะบอกว่าเราทำให้ระดับเรียบไปเลยนะมันจะได้ดูเหมือนแบบ expand ต่อขยายเป็นความรู้สึกเดียวกันอะไรเงี้ยแต่เนี้ยก็เป็นอีกวิธีการซึ่งก็ทำได้เป็นอีกวิธีการมันก็อยู่ที่แต่ละบริบทใช่ไหมอย่างที่บอกอันนี้มันมีบริบทของการก่อสร้างอย่างมีศิลปะที่เป็นลำดับชั้นนั้นถ้าดูข้างใต้เนี่ยมันก็จะเห็นวิธีวางเหล็กที่มันมีนัยยะของไฮรักีอยู่มันก็เลยสะท้อนออกมาระดับนี่เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่ซ่อนอยู่คือการก่อสร้างมันครับพออาจารย์พูดเรื่องโครงสร้างเหล็กครับผมก็มานั่งคิดว่าพอวันนี้ได้กลับมาที่บ้านอาจารย์นะผมกลับมองเห็นงานโครงสร้างเหล็กพื้นสำเร็จรูปหรืออย่างไอตัวงานคอนกรีตชัดเจนยิ่งขึ้นทั้งที่จริงๆก่อนหน้านี้พอเวลานึกถึงบ้านอาจารย์ความเป็น topical มันจะชัดเจนมากแทบจะเป็นภาพใหญ่ที่คุมเราเลยฮะแล้วก็เลยรู้สึกว่าจริงๆพอเข้ามาภายในกลับเห็นโอ้โหคานเหล็กอะไรมันก็ใหญ่นะแต่ทำไมเราถึงแบบว่าไปโดนtopicalมันไอ้นี่ไว้นะอาจารย์ทั้งที่จริงโครงสร้างทำไมตอนนั้นอาจารย์ถึงเลือกเป็นโครงสร้างเหล็กเลือกเป็นพื้นสำเร็จรูปแล้วก็ลักษณะของการเทคอนกรีตอะไรอย่างนี้ด้วยครับอย่างวัสดุที่เลือกใช้อาจารย์คิดว่าตรงไปตรงมาก็คือเป็นวัสดุที่ร่วมสมัยหาได้เราคงจะสร้างบ้านที่ใช้วัสดุไม้หมดมันก็คงจะยากขึ้นนะครับด้วยปัจจัยต่างๆนะอย่างวัสดุเหล็กกระจกแล้วก็คอนกรีตเปลือยเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาพสะท้อนหนึ่งของโมเดิร์นิตี้นะจะเรียกว่าเป็นสังคมของเราสังคมสมัยใหม่ของเราที่เราสร้างขึ้นมานะและถ้าพูดถึงโมเดิร์นอาร์คิเทคเจอร์ในนัยยะหนึ่งที่ทุกคนพอจะรู้ก็คือเราใช้วัสดุที่เป็นสัจจะของมันเห็นคอนกรีตก็เห็นเป็นคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็มีปรัชญาความคิดของโมเดิร์นอาร์คิเทคเจอร์แล้วก็โมเดิร์นิตี้เนี่ยซ่อนอยู่ในการเลือกวัสดุอยู่เหมือนกันแต่ว่าสถาปัตยกรรมมันถ้าเราเห็นจากภายนอกนะครับเห็นหลังคาสีส้มด้วยนี่ไทยแน่นอนอย่างปฏิเสธไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะเพราะเราชินใช่ไหมเราชินตั้งแต่เราเป็นเด็กจนโตมาถ้าพ่อแม่พาไปเที่ยวไปเห็นบ้านไทยอยุธยาเห็นวัดเห็นวังอะไรก็เห็นหลังคาเพราะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ความหมายของสัญญานั้นเนี่ยมันเท่ากับไทยเนสดังนั้นเมื่อเห็นรูปจากภายนอกที่ถ่ายมาหรือถ้าเข้ามาแล้วเห็นเร็วๆก็ไทยปฏิเสธไม่ได้แต่สถาปัตยกรรมมันเป็นศิลปะที่ไม่ใช่เฉพาะจะมองนะเหมือนอย่างตอนเนี้ยพวกเราก็เข้ามาข้างในเพราะนั้นมันเป็นศิลปะที่ต่างจากอย่างอื่นนิดนะมันเป็นศิลปะที่มันยึดติดกับประสบการณ์และปรากฏการณ์ผ่านประสาทสัมผัสของคนที่ใช้มากที่สุดถ้าดนตรีก็เพลงอย่างเดียวถูกไหมถ้าศิลปะเพนติ้งสเกลเจอร์ก็ตาอย่างเดียวนะตากับคอนเชียสดนตรีก็หูกับคอนเชียสถูกไหมถ้าลิเทเรเจอร์ก็สมองอย่างเดียวเลยเพราะเราสร้างขึ้นของเราขึ้นมานะแต่อาร์คิเทคเจอร์นี่มันใช้ body experience ทั้งหมดเราเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในอย่างตอนนี้เราเข้ามาแล้วเนี่ยแก๊ปก็ไม่มองแล้วเพราะบ้านหลังคาส้มกลายเป็นว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่กัน
5 นาที10 นาทีชั่วโมงนึง ครับ เราคุยกันดังนั้น architecture มันก็โอบอุ้มให้เราคุยกันยังมีความสุขดังนั้นไอ้หลังคาที่เป็นไทยหรือสีส้มมันก็เลือนหายไปนะฮะแล้วสิ่งที่ใกล้ตัวเราอย่างเช่นที่ว่างนะที่เราอยู่ space ที่เราอยู่รวมถึงวัสดุและองค์ประกอบต่างๆเนี่ยที่เราอยู่ใกล้มันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลกับเราเพิ่มขึ้นจากภายนอกแล้วพออย่างที่เมื่อกี้ถามก็คือเป็นเหล็กเป็นกระจกเป็นอะไรพวกนี้วัสดุเหล่านี้มันเป็นวัสดุร่วมสมัยนั้นเวลาเข้ามาอยู่ข้างในเราก็รู้สึกถึงความร่วมสมัยของมันอยู่ดังนั้นพอเข้ามาแล้วอาจจะไม่ไทยขนาดนั้นอาจารย์คิดว่านะมันมีภาพสะท้อนของโมเดิร์นิตี้โอเคครับเมื่อกี้เราคุยอยู่แล้วก็จะเห็นว่าลมพัดแรงมากเลยครับลมพัดแรงแล้วก็แบบเห็นเลยว่าแบบว่าทิศทางของลมในบ้านโอเคมากๆถ้าพูดถึงเรื่องไมโครไคลเมตนะครับอาจารย์จริงๆอาจารย์ก็มีการคิดหรือว่าควบคุมให้มันเกิดก็อย่างที่บอกว่าเราก็มาไซส์ก่อนใช่ไหมครับนะแล้วเราก็สรุปว่าตรงเนี้ยที่เรายืนลมจะดีที่สุดเป็นช่องลมที่แบบโฟลว์ครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับใช่ไหมผ่านไป20 ปีมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เห็นว่าเนี่ยในสวนเองบางช่วงเวลาที่ลมแรงๆนี่ก็พัดโหดอกไม้ใบไม้ปลิวลงมาแบบธรรมชาติสวยงามมากครับอาจารย์ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์พาเดินไปอีกส่วนหนึ่งของชั้น1ซึ่งก็จะเป็นเรือนด้านหลังแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าตรงนั้นจะเป็นฟังก์ชันอะไรครับอาจารย์ครับใช่ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดนี้ซึ่งเป็นมุมที่อาจารย์บอกว่าเป็นเหมือนใจบ้านใช่ไหมอาจารย์ครับก็เป็นมุมที่ตอนที่มาตอนนี้ยังเป็นร่องสวนก็ลมดีสุดนะลมดีสุดแล้วก็คือเรียกได้ว่าเป็นจุดกลางของบ้านที่เป็นถ้าเป็นมองว่าเป็นตัว L ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างตัวเชื่อมเลยครับทีนี้มันมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือการเปลี่ยนแปลงของสเปซในบ้านอาจารย์เนี่ยทั้งการเปลี่ยนระดับความสูงต่ำต่างๆเนี่ยเราจะมีการรับรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากผมรู้สึกว่าบ้านอาจารย์คือแบบดูใหญ่นะฮะเวลาเราไปอยู่ที่สวนจากภายนอกมองมาโหระนาบของหลังคานี่ก็ดูใหญ่บ้านดูใหญ่มากแต่พอเข้ามาเนี่ยฝ้าเพดานสูงเองก็ตามแต่เรากลับไม่ได้รู้สึกว่ามันดูโหวงหรือดูแบบดูใหญ่หรือแม้กระทั่งพอเปลี่ยนมาตรงจุดนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ดูโคซี่นะก็มีมุมที่เรารู้สึกว่าอบอุ่นดูสบายดีก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่คอนทราสต์แต่แบบทำไมเราถึงแบบรู้สึกแตกต่างได้แบบนี้อาจารย์ก็เป็นคำถามที่ตอบยากนะอาจารย์ว่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งสถาปัตยกรรมมันมีหลายเลเยอร์ของความหมายและความเข้าใจครับอย่างคำถามนี้ก็มีอยู่2 อย่างคืออย่างที่1เวลาเราเห็นจากสวนเนี่ยเรามองสถาปัตยกรรมเหมือนว่ามันเป็นอ็อบเจกต์รับรู้ด้วยสายตาครับเหมือนจิตรกรรมเหมือนประติมากรรมชอบไม่ชอบก็ด้วยตาของเราprocess ไปเลยว่าสูงใหญ่ขาวดำอะไรต่างๆนะฮะพอเราเข้ามาข้างในตรงนี้เป็นอีกมิติหนึ่งที่ศิลปะหรือสถาปัตยกรรมที่เป็นศิลปะไม่เหมือนศิลปะอื่นเพราะเราใช้ร่างกายของเราในการที่มีประสบการณ์เป็นปรากฏการณ์ของเราเป็นฟีโนเมนอนของเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราใช้ sensation เราใช้ experience ไม่ได้ใช้เฉพาะตาและใช้ตาไม่มากแต่สิ่งที่เรารับรู้มากกว่านั้นคือร่างกายเราสบายมีลมเสียงลมผ่านแล้วเราก็อยู่กับมันได้สถาปัตยกรรมก็มีความต้องตาอยู่ข้างนอกแล้วก็ชื่นใจอยู่ข้างใน2 อันนี้ต้องเอามาคู่กันให้ได้จะจริงอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ข้างนอกดูโอ้โหมันสวยเหลือเกินเข้าไปข้างในมันแทบจะร้อนอึดอัดหรือมีความรู้สึกที่ต่างๆนานาที่ไม่ผ่อนคลายไม่เป็นประสบการณ์ที่ชื่นใจก็ไม่สมบูรณ์หรือแม้แต่ว่าถ้าแหมข้างในมันเวิร์กไปหมดแล้วมันชื่นใจไปหมดแต่มันไม่สวยบางครั้งเราก็ไม่เลือกเพราะรถก็คงใช้ได้ทุกคันนะถ้าเรามีปัจจัยทุกอย่างครบ
หลักที่เราจะเลือกสุดท้ายก็คือมันสวย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาทั้งความต้องตาและชื่นใจมาอยู่ด้วยกันสถาปัตยกรรมถือเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีมิติแล้วก็มีความน่าสนใจมีความงามแล้วก็มีความจริงด้วยนะครับใช่ไหมแล้วก็มีความดีด้วยนะเพราะมันใช้ได้ก็มีทั้งความจริงความดีแล้วก็ความงามนะและยิ่งถ้าเกิดเรามาพิจารณามีทั้งโครงสร้างเหล็กมีทั้งคอนกรีตเปลือยกระจกแต่ในขณะเดียวกันทำไมเรายังคงรับรู้ถึงธรรมชาติเรื่องของ topical หรืออะไรเราก็สามารถจะถ่ายทอดอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าสามารถถ่ายทอดความโมเดิร์นได้แต่ว่ามันอาจจะมีซิมโบลิกอื่นๆที่เราเอามาใช้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต่างทำหน้าที่ของมันไปอะไรเงี้ยครับใช่ไม่รู้จะอธิบายแบบเข้าใจฮะในความชื่นใจอันเนี้ยมันก็ยังมีความเป็นโมเดิร์นอยู่มันมีโมเดิร์นิตี้อยู่มันมีซิมโบลิกของอีกหลายๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นอ็อบเจกต์ที่เราเห็นความเป็นไทยความเป็นสมัยใหม่ความเป็นอุตสาหกรรมด้วยมันเหล็กนี่มันสะท้อนถึงอินดัสเทรียลแล้วพอมันมารวมกันอ่ะเราก็ยังรู้สึกชื่นใจได้อยู่ครับซึ่งส่วนมากสถาปัตยกรรมทุกวันนี้ที่เราเห็นบางทีพอมันจะต้องเป็นทางใดอ่ะมันก็จะเป็นทางนั้นไปเลยนะครับแต่นี่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันพอมันมาอยู่รวมกันแล้วอ่ะแต่มันก็ยังมันเหมือนอาจจะเป็นเพราะอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์มองที่ความจริงหรือมองไปที่แก่นของมันจริงๆดังนั้นเราไม่ต้องสนใจก็ได้ว่าอะไรที่มันจะมาประกอบใช่ไหมครับอาจารย์ใช่เข้าใจละอาจารย์ว่าถ้าจะสรุปคำนี้นะครับมันเป็นคำที่อยู่เหนือ unity ไปนิดหนึ่งมันคือคำที่อาจารย์ว่าชาวตะวันออกชื่นชมนะแล้วก็ยกย่องนะคือคำว่า harmony ทุกอย่างอยู่ด้วยกันด้วยความกลมกลืนและกลมเกลียวคือ harmony ไม่ใช่มาอยู่ด้วยกันได้เฉยๆนะเป็นส่วนหนึ่งของเขานะ